เมื่อวานนี้การประชุมครม.มีการเห็นชอบโครงการหนึ่งซึ่งจะใช้งบนะกว่า 30,000 ล้านบาทแต่จะไม่ใช้เงินในงบประมาณนะเป็นการใช้เงินผ่านกลไกธกส.แบบเดียวกันกับที่ดิจิตอลวอลเล็ตจะทำเนี่ยดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยเงินมาจาก3ส่วนมาจากงบปี67มาจากงบปี68แล้วก็อีกส่วนหนึ่งใช้งบธกส.นะใช้พรบวินัยการเงินการคลังให้สถาบันการเงินธกส.นี่เอาเงินออกไปก่อน3แบบไงดิจิตอลวอลเล็ตแต่โครงการนี้ครับเมื่อวานนี้ครม.ไฟเขียวโครงการช่วยเกษตรกรผู้ปลูกข้าว4 ล้านกว่าครัวเรือนซื้อปุ๋ยถูกลดต้นทุนภาษาที่เขาเรียกกันก็คือโครงการปุ๋ยคนละครึ่งโครงการนี้จะใช้เงินประมาณ 29,000 ล้านบาทไม่ได้ใช้เงินในงบประมาณแผ่นดินแต่ใช้เงินของธกส.ไปก่อนครม.เห็นชอบเมื่อวานนี้ครับแล้วที่นายกเศรษฐาให้สัมภาษณ์นะว่าครม.เห็นชอบในหลักการไปแล้วโครงการนี้แต่ทีนี้วันนี้เราจะลงรายละเอียดเพิ่มเติมว่าโครงการที่ใช้เงินถึง 29,000 ล้านหรือตัวเลขกลมๆ 30,000 ล้านเนี่ยเงินจะไปถึงเกษตรกรในรูปแบบไหนแล้วมันมีช่องโหว่มีความเสี่ยงหรือเปล่าเพราะโครงการในลักษณะนี้เนี่ยไอ้ประเภทไปซื้อปุ๋ยให้เกษตรกรเนี่ยเคยมีคนติดคุกไปหลายรายแล้วครับย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ก่อนที่นายกเศรษฐาให้สัมภาษณ์หลังการประชุมครม.นายกพูดเองเลยนะโครงการนี้เมื่อวานนี้ครับนะครับเรื่องสุดท้ายเรื่องที่7เห็นชอบในหลักการที่กระทรวงเกษตรเสนอโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวภายใต้มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิตปี67และปี68ไม่เกินครัวเรือนละ500 บาทต่อไร่ไม่เกิน20 ไร่หรือไม่เกิน 10,000 บาทตามราคาปุ๋ยที่จ่ายจริงโดยให้ธกส.สำรองจ่ายเงินโดยรัฐบาลจัดสรรงบชดเชยให้แก่ธกส.พร้อมอัตราต้นทุนทางการเงินโดยที่โครงการเดิมช่วยเหลือปัจจัยการผลิตไร่ละ1,000 บาทนั้นจะไม่มีการดำเนินการอีกต่อไปครับนี่นายกพูดชัดนะครับเมื่อวานนี้ตอนท้ายนี่คือบอกเลยว่าโครงการช่วยเหลือปัจจัยการผลิตเดิมไร่ละ1,000เนี่ยจะไม่มีการช่วยเหลืออีกต่อไปค่ะก็เพราะช่วยผ่านปุ๋ยคนละครึ่งนี่แหละนะทีนี้มันเป็นยังไงไอ้ปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ยมันทดแทนอันเดิมได้เลยหรือเปล่าแล้วอันเนี้ยเกษตรกรจะได้ประโยชน์แบบไหนแล้วมันมีความเสี่ยงทุจริตช่องทางรั่วไหลมีไหมนะโครงการนี้นำเสนอเลขาธิการคณะรัฐมนตรีขึ้นไปโดยคนที่เซ็นหนังสือขึ้นไปนี่ก็คือกระทรวงเกษตรร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับเพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ผ่านการพิจารณามาจากนบข.นะคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาตินี่คือเอกสารที่นำเสนอเลขาธิการคณะรัฐมนตรีลงวันที่18 มิถุนายนครับเป็นโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวภายใต้มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต67/68นะเสนอเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อให้บรรจุเข้าไป18 มิถุนายนแล้วก็คนเซ็นก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรในเอกสารเนี่ยก็ให้ข้อมูลครับว่าที่มาที่ไปโครงการเป็นอย่างไรนะโครงการนี้ผ่านการพิจารณาจากนบข.เห็นชอบว่าให้นำเสนอคณะรัฐมนตรีให้มีมาตรการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของชาวนาเอามาช่วยผู้ปลูกข้าวฤดูการผลิต67/68แล้วให้เร่งดำเนินการนะแล้ววิธีการก็คือเกษตรกรเนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือนะตามความต้องการของเกษตรกรโดยชาวนาเนี่ยต้องสมทบค่าปุ๋ยต้องสมทบค่าปุ๋ยนะปุ๋ยและชีวพันธุ์คนละครึ่งนะอันนี้คือแนวทางนะความหมายคืออะไรโครงการนี้พูดง่ายๆก็คือว่าเกษตรกรชาวนาที่ลงทะเบียนไว้ถ้าอยากได้ปุ๋ยนะเกษตรกรปกติซื้อปุ๋ยเองอยู่แล้วนะแต่คราวนี้มีคนมาช่วยออกให้ครึ่งหนึ่งชาวนาอยากใช้ปุ๋ยสมมุติซื้อปุ๋ย 10,000 บาทนะเดิมคุณไปซื้อปุ๋ยกับร้านเองคุณก็ได้ปุ๋ยในราคา 10,000 บาทแต่โครงการนี้มาเนี่ยจะทำให้ชาวนาซื้อปุ๋ย 10,000 บาทแล้วได้เงินสมทบซื้อปุ๋ยอีก 10,000 บาท
เป็นได้ปุ๋ยมา 20,000แต่จ่ายแค่10,000เดียวโครงการนี้ชาวนาไม่ได้จับเงินนะแล้วชาวนาที่ไม่ใช้สิทธิ์ซื้อปุ๋ยเนี่ยก็จะไม่ได้ปุ๋ยเพราะต้องซื้อครึ่งหนึ่งหลวงจะให้สมทบอีกครึ่งหนึ่งอันนี้คือหลักการของโครงการไม่ใช่การโอนเงินเข้าบัญชีชาวนาเหมือนตอนช่วยเหลือปัจจัยการผลิตไร่ละพันนะอันนั้นคือปิ้งเข้าบัญชีของชาวนาที่ขึ้นทะเบียนไว้แต่อันนี้ไม่มีเงินโอนเข้าบัญชีชาวนาค่ะต่างกันสำคัญตรงนี้ครับนะแล้วหลักการของโครงการนี้คืออะไรหนึ่งนะคือถ้าจะเป็นประโยชน์สำหรับโครงการนี้นะหลักการของโครงการก็คือกรมการข้าวเนี่ยนะจะเป็นคนไปพิจารณาว่าปุ๋ยนะกี่สูตรกี่อะไรที่จะเอามาให้ชาวนาเลือกนะเพราะว่าชาวนาแต่ละคนในความต้องการไม่เหมือนกันแล้วแต่ภูมิภาคแล้วแต่ท้องถิ่นแล้วก็สามารถที่จะเลือกได้แล้วทีนี้ก็จะมีการไปเจรจานะว่าจะซื้อจากบริษัทไหนบ้างโดยตกลงกันว่าต้องราคาเดียวกันประโยชน์แรกถ้าจะเกิดได้คือต้องให้ได้ราคาที่ถูกกว่าตลาดทั่วไปเพราะปกติผมคุณหมิวต่างคนต่างเป็นชาวนาไปซื้อปุ๋ยแยกกันซื้อมันไม่มีอำนาจต่อรองแต่นี่คือซื้อโครงการระดับ 29,000 ล้านบวกกับชาวนาอีกประมาณ 29,000 ล้านค่ะ 50,000 กว่าล้านกับ60,000มูลค่าปุ๋ยเพราะฉะนั้นต้องบีบให้เอกชนขายราคาถูกกว่าท้องตลาดให้ได้อันนี้ประการที่1โครงการนี้จึงจะเกิดประโยชน์นะและประการที่2ทีนี้โครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเนี่ยสมทบค่าปุ๋ยและชีวพันธุ์ให้กับชาวนาเนี่ยชาวนาที่ลงทะเบียนไว้กรมส่งเสริมการเกษตร4 ล้านกว่าครัวเรือนจะใช้สิทธิ์เท่าไหร่ต้องรอดูหลังจากนี้แต่หลักเกณฑ์ก็คือรัฐบาลจะสมทบค่าปุ๋ยและชีวพันธุ์ให้อีกครึ่งหนึ่งที่เกษตรกรซื้อเนี่ยไม่เกินครัวเรือนละ500 บาทต่อไร่ครัวเรือนหนึ่งไม่เกิน20 ไร่หรือพูดง่ายๆคือไม่เกิน 10,000 บาทตามราคาปุ๋ยที่จ่ายจริงถ้าจ่ายแค่นะ5,000คุณก็จะได้ปุ๋ยได้รับการสมทบค่าปุ๋ยจากรัฐเนี่ย 5,000นะแต่ยังไงก็ตามคุณมีที่ดิน100 ไร่คุณได้เต็มแม็กไม่เกิน20 ไร่ก็คือ 10,000 บาทค่ะนะเพราะฉะนั้นรวมมูลค่าปุ๋ยรวมแล้วเนี่ยไม่เกิน 20,000 บาทนะแล้วปุ๋ยที่เข้าร่วมโครงการต้องเป็นปุ๋ยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนมีหนังสือรับรองว่าถูกต้องนะผ่านการตรวจสอบกลั่นกรองแล้วนะแล้วมีเงื่อนไขคือเกษตรกรต้องเอาปุ๋ยไปใช้จริงห้ามนำไปจำหน่ายเอาไปแจกจ่ายให้คนอื่นเพราะส่วนหนึ่งได้มาฟรีจากที่รัฐสมทบไงไม่ใช่ว่าเอาส่วนที่ได้มาฟรีเอาไปขายต่ออันนั้นไม่ได้นะไม่ได้นะอันนี้คือคร่าวๆครับทีนี้ขั้นตอนโครงการเนี่ยเขาจะทำยังไงนะคือ1กรมส่งเสริมเกษตรไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวกรมการข้าวงานนี้กรมการข้าวจะมีบทบาทสูงมากเสียงคุกเสียงตารางก็กรมการข้าวนี่แหละรับสมัครคัดเลือกผู้ประกอบกิจการปุ๋ยและชีวพันธุ์ไปทำข้อตกลงผู้ประกอบกิจการแต่ละรายแต่ละสูตรราคาเดียวกันไม่เกินราคาควบคุมนะก็จะมีคณะทำงานออกมาอันนี้คือกรมการข้าวส่วนกรมส่งเสริมสหกรณ์รับสมัครคัดเลือกเกษตรกรรับสมัครคัดเลือกสหกรณ์การเกษตรเข้าโครงการนะซึ่งอันนี้ไม่แปลกนะกรมส่งเสริมสหกรณ์แล้วสหกรณ์การเกษตรจะเป็นคนเลือกผู้ประกอบกิจการจากบัญชีที่กรมการข้าวเลือกไว้ว่าสหกรณ์ของตนจะซื้อจากรายไหนนึกออกไหมคือ1ปุ๋ยชนิดไหนบ้างกรมส่งเสริมกรมการข้าวจะเป็นคนเลือกมาปุ๋ยสูตรไหนบ้าง2บริษัทไหนบ้างจะสามารถเข้ามาขายได้อันนี้ก็กรมการข้าวนะก็ต้องไปเจรจาคัดเลือกกันมานะแล้วก็ขึ้นบัญชีไว้ทั้งหมดนี้ทั่วประเทศส่วนสหกรณ์การเกษตรมีกระจายอยู่ทั่วประเทศไงสหกรณ์ไหนบ้างจะเข้าโครงการกรมส่งเสริมสหกรณ์คัดเลือกเข้ามาแล้วสหกรณ์การเกษตรจะเป็นผู้ไปเลือกว่าคุณจะซื้อจากบริษัทไหนสหกรณ์การเกษตรจะเป็นผู้เลือกจากบัญชีที่กรมการข้าวเลือกไว้แล้วแล้วชาวนามีหน้าที่ก็คือเลือกปุ๋ยที่ตัวเองอยากได้กรอกราคาไปว่าคุณจะซื้อกี่บาท
นะแล้วหลังจากนั้นรัฐก็จะจ่ายเงินสมทบเข้ามาสมมติเราซื้อ10,000รัฐก็จะสมทบ10,000แต่ไม่ได้จ่ายให้เรานะจ่ายให้กับสหกรณ์และสหกรณ์ก็ไปจ่ายให้กับบริษัทเอกชนเป็นค่าปุ๋ยบริษัทเอกชนส่งปุ๋ยมาให้สหกรณ์สหกรณ์ก็เอามาให้ชาวนานะอันนี้คือขั้นตอนรูปแบบนะทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจคืออะไรนะไปดูสรุปนะฮะว่าชนิดปุ๋ยนะแต่ละชนิดนะนี่อันนี้คือหลักการของโครงการก่อนนะดูภาพฮะนี่คือภาพรวมหลักการและเหตุผลของโครงการนะที่พูดเล่ามาแล้วทั้งหมดเนี่ยฮะนะเนี่ยมีหน่วยงานหลายหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวพันนะแล้วดูถัดไปนะปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์ชีวพันธุ์นะนี่เป้าหมายโครงการเงื่อนไขโครงการเป็นยังไงนะคือขึ้นให้ดูเนี่ยเพื่อที่จะบอกว่าทั้งหมดนี้เอามาจากรายละเอียดของโครงการนะแต่รูปแบบเป็นไปอย่างที่เล่าง่ายๆเมื่อสักครู่นี้ส่วนเงิน 29,000 กว่าล้านเอาไปทำค่าอะไรบ้างจ่ายสมทบค่าปุ๋ยให้เกษตรกรประมาณ 28,000 ล้านค่าใช้จ่ายในดำเนินการ 1,100 กว่าล้านจ่ายค่าชดเชยต้นทุนเงิน 1,000 กว่าล้านค่าบริหารโครงการ 2% นะโครงการนี้ต้องทำภายใน3 เดือนเร็วๆนี้เริ่มแต่เดือนหน้าเนี่ย100 กว่าล้านบาทนี่คือว่าเงินไปไหนบ้างไอ้ 29,000 ล้านที่จะเอามาจากตกส.ก่อนนะแล้วชนิดปุ๋ยที่ขึ้นทะเบียนสำหรับเข้าโครงการนี้เนี่ยมีหลายสูตรครับนะรวมไปถึงปุ๋ยอินทรีย์นะปุ๋ยอินทรีย์ที่ขึ้นบัญชีนวัตกรรมปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้รับใบสำคัญการขึ้นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้ชีวพันธุ์ที่ได้รับใบสำคัญทางการขึ้นทะเบียนวัตถุอันตรายก็ได้แล้วก็ปุ๋ยสูตรต่างๆฮะปุ๋ยเคมีนะทีนี้ประเด็นคืออะไรประเด็นสำคัญก็คือ1ถ้ามันจะเป็นประโยชน์คุณต้องเอาปุ๋ยไปกดราคาปุ๋ยให้ชาวนาให้ได้แล้ว2ถ้ามันจะเป็นประโยชน์อีกอย่าให้มีการรั่วไหลแต่โครงการนี้มีจุดอ่อนที่จะเกิดการรั่วไหลได้หรือไม่มีทีนี้ครับอย่าลืมว่าโครงการนี้ต้องมีการจัดซื้อเจรจากับเอกชนผู้ขายปุ๋ยมันไม่เหมือนโครงการช่วยเหลือเกษตรกรแบบรัฐบาลชุดที่แล้วทำจ่ายเงินช่วยเหลืออุดหนุนปัจจัยการผลิตนี่ยิงตรงเข้าบัญชีเงินธกส.โอนไปเท่าไหร่เกษตรกรได้เท่านั้นนะเกษตรกรค่อยไปซื้อปุ๋ยเอาเองถ้าเขาจะอยากซื้อปุ๋ยใช่ไหมหรือเอาไปทำอย่างอื่นซื้อเจ้าไหนก็ได้ด้วยนะแต่อันนี้คือมีขั้นตอน1ปุ๋ยชนิดไหนบ้างนะก็ตามสูตรที่เราขึ้นให้ดูแล้วยี่ห้อไหนบ้างก็ขึ้นอยู่กับเอกชนว่าบริษัทไหนจะมาขายปุ๋ยได้บ้างอันเนี้ยสเต็ปแรกแล้วบริษัทไหนจะเข้าได้เข้าไม่ได้นี่สเต็ปแรกนะแล้วสเต็ปถัดมาราคาเท่าไหร่ราคาถูกที่สุดเท่าที่จะถูกได้หรือเปล่าหรือยังเป็นราคาที่มีกำไรพิเศษสำหรับเอกชนอยู่อันนี้ต้องพิสูจน์ฝีมือของกระทรวงเกษตรแล้วก็สเต็ปถัดมาอีกนะเอกชนที่จะเข้าโครงการเนี่ยสามารถเข้าโครงการใช้ดุลพินิจอะไรยังไงเลือกนะมันจะมีการทุจริตประพฤติมิชอบหรือไม่อยู่ตรงนี้ด้วยล็อกสเปคหรือเปล่าเอื้อรายหนึ่งรายใดหรือเปล่านะมีการเรียกรับผลประโยชน์หรือไม่ตรงนี้ทั้งหมดเนี้ยนะเป็นประเด็นที่ต้องระมัดระวังก็เป็นจุดอ่อนนะคะเป็นจุดอ่อนครับนะแต่ถามว่าเป็นประโยชน์ไหมเป็นประโยชน์เพราะปกติชาวนาก็ใช้ปุ๋ยอยู่แล้วแต่อันเนี้ยเป็นการรวมซื้อนะโดยเกษตรกรเนี่ยไปซื้อจากบริษัทเอกชนขายปุ๋ยที่ถูกเลือกมาแล้วทีหนึ่งเอามาใส่ไว้ในตะกร้าแล้วไงนะแล้วให้สหกรณ์เนี่ยเลือกนะส่วนจะไปเลือกที่ไหนมาทีนี้เอามาขายให้ชาวนาก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันแล้วถามว่าโครงการแบบนี้ทำไมถึงบอกว่ามันมีช่องรั่วไหลเพราะในอดีตมันเคยมีการติดคุกกันมาแล้วศาลฎีกาพิพากษาจำคุก6 ปีชูชีพวิทยาจำได้ไหมอันนั้นสมัยพรรคไทยรักไทยเลยนะครับเหตุเกิดปี45ข้อหาหัวประมูลปุ๋ยกระทรวงเกษตรนี่คือบทเรียนในอดีตฮะนี่คือคำตัดสินศาลฎีกานะระดับรัฐมนตรีนะครับคุก6 ปีหรือระดับอธิบดีนะศาลอุทธรณ์พิพากษายืนคุก6 ปีอดีตอธิบดีนะกสกกรมส่งเสริมเกษตรโดนรองเนี่ยโดน12 ปีเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายหนักสุด17 ปีทุจริตปุ๋ยอินทรีย์ปี45นี่แบนเนอร์ข่าวของสำนักข่าวอิสราหรือแม้กระทั่งเวลาที่อบต.ทำไอ้เกี่ยวกับปุ๋ยเนี่ยนะทุจริตซื้อปุ๋ยอินทรีย์
สกสคอดีตนายกอบตไทยเจริญคุก2 ปี 6 เดือนเพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างคดีเกี่ยวกับปุ๋ยทั้งนั้นไม่ใช่ไม่เคยมีนะเนี่ยเกี่ยวกับปุ๋ยเนี่ยเป็นปุ๋ยไปหลายรายแล้วเพราะฉะนั้นงานนี้รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าต้องตามติดเรื่องนี้ให้ดีค่ะถ้าเกิดเสียหายนะโครงการนี้30,000 ล้าน30,000 ล้านจากเดิมที่เคยจ่ายตรงซึ่งปัญหารั่วไหลถ้ามีก็คือขึ้นทะเบียนผิดพลาดค่ะแต่อันเนี้ยนอกจากเรื่องขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยก็ต้องไปดูด้วยนะขึ้นทะเบียนเนี่ยครบถ้วนมีผีหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่ตรวจสอบแต่สำคัญคือมีเพิ่มมาอีกคือไปเจรจากับเอกชนรายไหนเข้าได้รายไหนเข้าไม่ได้ราคาเท่าไหร่ตรงนี้แหละใช่ไหมแล้วสหกรณ์ที่จะไปเลือกนะสหกรณ์เลือกได้ไอ้ที่เหมาะกับเกษตรกรจริงๆหรือเลือกตามใบสั่งใครหรือเปล่าอันนี้ท่านต้องทำให้เกิดความโปร่งใสวันนี้อธิบดีกรมการข้าวนายณัฐกิจของทิพย์ท่านอธิบดีกรมการข้าวให้สัมภาษณ์ว่าครม.เห็นชอบแล้วปุ๋ยคนละครึ่งหลังจากนี้กรมการข้าวจะเชิญชวนผู้ประกอบกิจการค้าปุ๋ยมาร่วมโครงการแล้วต้องขายปุ๋ยตามสูตรในราคาต่ำกว่าท้องตลาดแล้วก็จำหน่ายราคาเดียวกันหมดเนี่ยนี่อันนี้ท่านยืนยันนะต้องต่ำกว่าท้องตลาดคือถ้าเป็นอย่างนี้จริงบรรลุประโยชน์ขั้นแรกถ้าเกษตรกรไปซื้อเองมันสูงกว่าไงอันนี้ได้ปุ๋ยถูกกว่าอันนี้จะได้ถูกกว่าแล้วแถมได้มาอีกเด้งหนึ่งเพราะหลวงเติมให้เท่ากันกับที่เราออกเงินเราเองซื้อแต่จะเป็นบริษัทไหนบ้างเข้ามาอันนี้ต้องไปดูรายละเอียดทีใช่แล้วท่านก็บอกว่าก็จะมีการดูแลเรื่องความโปร่งใสด้วยนะก็มีการตั้งคณะที่ปรึกษาคณะกรรมการโครงการขึ้นมาเพื่อติดตามตรวจสอบดูแลนะก็จะมีการดำเนินการนะอันนี้ท่านอธิบดีกรมการข้าวคำสั่งกระทรวงเกษตรออกมาแล้วตั้งคณะที่ปรึกษาและคณะกรรมการโครงการมีอยู่3คณะกรรมการครับคณะกรรมการที่1คณะที่ปรึกษาโครงการร้อยเอกธรรมนัฐเป็นที่ปรึกษาคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการที่2คณะกรรมการบริหารโครงการประธานก็คือปลัดกระทรวงเกษตรแล้วก็มีหน่วยงานอื่นๆนะส่วนใหญ่ก็อยู่ในกระทรวงเกษตรนั่นแหละแล้วก็คณะกรรมการที่3คณะกรรมการกำหนดราคาควบคุมปุ๋ยและชีวพันธุ์คณะกรรมการชุดนี้อธิบดีกรมการข้าวเป็นประธานเพราะฉะนั้นคณะกรรมการชุดที่ต้องจับตามองก็คือที่ท่านอธิบดีกรมการข้าวเป็นประธานนั่นแหละครับค่ะชุดที่3เนี่ยอันนี้ได้เสียใช่ถ้าท่านไปบี้นะให้มันต่ำกว่าตลาดจริงๆต่ำที่สุดต่ำเท่าไหร่เกษตรกรได้ประโยชน์เท่านั้นแต่มันต้องผ่านมาตรฐานด้วยนะต้องไปตามบัญชีที่บอกอะนะมีความหลากหลายยังไงบ้างนะแล้วบริษัทที่มีคุณสมบัติควรจะเข้าได้ทั้งหมดนะตรงนี้ต้องไปติดตามว่าการทำงานเป็นยังไงหลังจากนี้อย่าลืมว่าทั้งหมดนี้แม้เป็นเงินธกส.ก็จริงนะคือขั้นตอนเนี่ยเกษตรกรเข้าโครงการลงทะเบียนเสร็จนะก็เลือกซื้อปุ๋ยปุ๊บสั่งไปจะมีแอปธกส.นะสั่งไปเลยก็จะไปคำสั่งเนี่ยเวลาโอนเงินเนี่ยนะก็จะแจ้งไปที่ธนาคารแล้วก็จะทราบว่าเกษตรกรคนนี้ซื้อเท่าไหร่หลวงก็จะสมทบให้นะแล้วก็บริษัทเอกชนที่รับไว้เนี่ยก็ต้องส่งปุ๋ยมาให้สหกรณ์การเกษตรสหกรณ์การเกษตรก็เอามาให้เกษตรกรนะส่วนเงินค่าปุ๋ยไม่ได้ไหลเข้าบัญชีเกษตรกรนะเกษตรกรโอนไปบัญชีธนาคารแล้วหลวงก็โอนเงินค่าปุ๋ยสมทบเนี่ยให้กับสหกรณ์แล้วสหกรณ์ก็ยิงไปที่บริษัทเอกชนชาวนาไม่ได้จับเงินใช่ชาวนางานนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องจะไปทุจริตนะแต่คนที่ต้องห่วงก็คือการเจรจาซื้อของอ่ะเวลามีซื้อของทีไรเนี่ยมันหวาดเสียวอ่ะมันหวาดเสียว ก็ติดตามต่อฮะโครงการนี้ 30,000 ล้านค่ะแล้วใช้เงินธกส.ออกไปก่อนมันก็จะเป็นภาระที่รัฐต้องตั้งงบชดใช้ทีหลังนะอันนี้โครงการใหญ่ที่ผ่านครม.เมื่อวานนะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ